เพื่อนๆหลายคนสงสัยและตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่ระบบกรองตู้ปลาบ่อปลาอ่างปลาที่เพื่อนๆเริ่มต้นตั้งรันระบบกรองวัสดุกรองอะไรต่างๆเริ่มแรกเลยกี่วันเนี่ยถึงจะเซ็ตตัวอันนี้ผมเองก็ไม่สามารถให้คำตอบได้นะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างปริมาณน้ำที่ใช้เลี้ยงน้องปลาชนิดของปลาขนาดและจำนวนของปลารูปแบบแล้วก็ปริมาณอาหารที่ให้ขนาดและชนิดของวัสดุกรองจำนวนรอบวนลูปของปั๊มน้ำที่ดึงน้ำเข้าออกระบบกรองก็มีส่วนสภาพแวดล้อมน้ำที่นำมาใช้เลี้ยงปลาคือปัจจัยต่างๆเนี่ยมันเยอะมากครับตั้งแต่รถเมล์รถไฟยันเรือดำน้ำก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองมาดูวิธีการที่ผมเนี่ยจะสามารถทำให้ระบบกรองอ่างพลาสติกชุดพร้อมเลี้ยงโดยก้อยโค้ยเฮาส์แอบโฆษณานิดนึงที่เนรเทศปลาทองเกเรน้องวันทองกับน้องสิงจีนเกาจิ้งเนี่ยสามารถเซตตัวให้ได้ภายใน1 สัปดาห์ไปดูกันครับสวัสดีครับจุกน้อยชาแนลช่องสัพเพเหระแน่นอนว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องมีคำถามเข้ามาอีกว่าแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าระบบกรองชีวภาพของเพื่อนๆเนี่ยเซตตัวสมบูรณ์เราจะรู้ว่าระบบกรองเซตตัวสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อสามารถวัดค่าแอมโมเนียที่เป็นของเสียของปลาและไนไตรท์ที่ละลายในน้ำได้เท่ากับ0หรือถ้าไม่เกิน 0.02 และ 0.3 มิลลิกรัมต่อน้ำ1 ลิตรหรือ 0.02 และ 0.3 ppm พาร์ทเพอร์มิลเลียนตามลำดับเนี่ยก็ถือว่าระบบกรองเซตตัวได้แล้วเช่นกันกระทำได้โดยใช้ชุดวัดค่าต่างๆเท่านั้นน้ำที่ใสเนี่ยไม่ได้แปลว่าน้ำนั้นดีนะครับจึงควรมีชุดวัดค่าน้ำต่างๆค่า pH ติดบ้านไว้กันด้วยนะครับวิธีการที่สามารถทำได้ง่ายๆให้ระบบกรองเซตตัวอย่างรวดเร็วที่สุดก็คือการเติม Nitrifying Bacteria สำเร็จรูปลงไปในระบบกรองของเราครับการตั้งตู้ลงอ่างและระบบกรองใหม่เนี่ยถ้าเราเริ่มลงปลาครั้งแรกในจำนวนมากๆนอกจากปริมาณแอมโมเนียจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจะเป็นสาเหตุให้ปลาป่วยและกลับดาวด้วยพิษของแอมโมเนียเราจึงควรเริ่มตั้งตู้รันระบบกรองใหม่จากจำนวนปลาสัก 1-2 ตัวก่อนรันน้ำจนระบบกรองเซตตัวจึงจะค่อยๆพิจารณาเพิ่มจำนวนปลาต่อไปครับทีนี้ก็ลองมาดูกันนะครับว่าถ้าผมลงอ่างระบบกรองใหม่เนี่ยโดยไม่ได้เติม Nitrifying Bacteria สำเร็จรูปลงไปในระบบว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ลองใช้ชุดวัดค่าแอมโมเนียของเตตรากันดูครับคลิปนี้เนี่ยจะเอาแค่ค่าแอมโมเนียนะครับเดี๋ยวไนไตรท์กับไนเตรตเนี่ยจะแยกเป็นอีกคลิปถัดๆไปสำหรับเพื่อนๆถ้าสนใจชุดวัดค่าแอมโมเนียนี้นะครับผมแปะร้านค้าแนะนำให้ไปกดดูกันได้ที่คำบรรยายใต้คลิปครับคือบางทีเนี่ยมีเพื่อนๆมาสอบถามว่าซื้อนู่นนี่นั่นที่ไหนราคาเท่าไหร่ก็อำนวยความสะดวกให้ไปกดดูกันได้เองเลยนะครับอันนี้เนี่ยผมลองวัดค่าแอมโมเนียหลังจากอัปเปหีน้องวันทองกับเกาจิ้งลงอ่างได้เป็นเวลา2 วันครับซึ่งน้ำในส่วนที่เราจะสามารถวัดค่าแอมโมเนียหรือค่าอะไรต่างๆได้ถูกต้องแม่นยำที่สุดก็คือน้ำที่ผ่านกระบวนการบำบัดแล้วก็คือน้ำที่ผ่านออกมาจากระบบกรองชีวภาพแล้วนั่นเองครับเพราะถ้าเรานำน้ำในตู้อ่างหรือบ่อที่ปลาอยู่อาจจะยังมีปริมาณของเสียของปลาที่ยังละลายอยู่ในน้ำอยู่เยอะจึงควรนำน้ำในส่วนที่ผ่านระบบกรองแล้วมาวัดครับถ้าเป็นน้ำในตู้ปลาหลักของผมเนี่ยที่มีระบบกรองล่างก็จะง่ายมากๆก็แค่นำน้ำที่อยู่ในช่องกรองช่องสุดท้ายมาวัดแต่ถ้าเป็นอ่างแบบนี้เนี่ยอาจจะยากนิดนึงคือผมเนี่ยขี้เกียจลงมือไปลองน้ำด้านใต้กรองผมก็จะเอาน้ำในส่วนด้านบนตรงที่ใกล้ทางน้ำออกจากระบบกรองน่าจะได้ค่าอะไรต่างๆที่เที่ยงตรงกว่าน้ำส่วนอื่นมาละกันครับก็จะเห็นว่าพระเจ้าจอร์จค่าแอมโมเนียสูงมากแค่2 วันเท่านั้นเองกับปลา2 ตัวระบบกรองบนแบบอัดวัสดุกรองแน่นๆถึง6 กิโลกรัมแล้วถ้าลงปลาในตู้ใหม่ทันทีแบบอัดขนาดของวัสดุกรองไม่สัมพันธ์กับจำนวนน้ำจำนวนปลาผมนี่ไม่อยากจะคิดเลยครับว่าน้องๆเนี่ยจะทรมานจากพิษแอมโมเนียขนาดไหนที่เราก็มาลองเติม Nitrifying Bacteria อันนี้เนี่ยเป็น Nitrifying ผลิตภัณฑ์ของทางโค้กค้วยขับนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสอบถามสั่งซื้อตามช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอหรือกดไปดูที่คำบรรยายใต้คลิปก็ได้เช่นกันครับลองใส่ลงไปในระบบกรองของเราดูครับตามฉลากระบุให้ใส่อาทิตย์ละครั้งแต่ในเมื่อนี่เนี่ยเป็นการรันระบบกรองใหม่เลยผมก็จะใส่ปริมาณตามที่ฉลากระบุแต่จะใส่3 วันติดกันเลยครับแล้วเดี๋ยวอีก7 วันเนี่ยมาลองวัดค่าแอมโมเนียกันดูว่าเป็นอย่างไรสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สงสัยว่าการเลี้ยงปลาทำไมต้องมานั่งทำความเข้าใจในเรื่องของวัฏจักรไนโตรเจนด้วย
ผมแปะลิงก์คลิปเรื่องวัฏจักรไนโตรเจนไว้ที่มุมขวาบนดูคลิปนี้จบเนี่ยสามารถตามกลับไปดูได้ครับในช่วงระหว่างนี้เนี่ยวิธีการเบื้องต้นในการลดค่าแอมโมเนียให้น้อยลงระหว่างที่รอระบบกรองเซตตัวผมใช้วิธีเปลี่ยนถ่ายน้ำในอ่างทุกวัน 15% โดยประมาณครับเพื่อเจือจางปริมาณแอมโมเนียลงบ้างก็สงสารน้องวันทองกับเกาจิ้งอยู่ตู้ดีๆไม่ชอบเกเรดีนักสมตอนนี้ก็ลงอ่างมา9วันแล้วโดยที่ครบ7วันที่ใส่ Nidifying Bacteria สำเร็จรูปลงไปในระบบมาครับมาวัดกันดูอีกทีว่าเป็นอย่างไรตอนนี้ก็วัดค่าแอมโมเนียที่ได้เป็นสีเหลืองครับตามแถบสีวัดค่าแอมโมเนียเนี่ยระบุว่าคือ0ชัยโยโฮฮิแต่จริงๆแล้วเนี่ยระบบกรองเนี่ยอาจจะยังไม่เซตตัวสมบูรณ์ 100% เต็มเพราะถ้าวัดค่าไนไตรท์ตอนนี้อาจจะพอมีเหลืออยู่บ้างแต่ก็สามารถสบายใจได้อย่างน้อยเนี่ยแอมโมเนียไม่มีแน่ๆครับและเริ่มมีไนเตรตจากการย่อยสลายไนไตรท์เกิดขึ้นแล้วสังเกตได้จากอะไรครับสังเกตได้จากเริ่มมีตะไคร่เมือกน้ำตาลเกิดขึ้นในอ่างของผมนั่นเองครับถ้าระบบกรองเซตตัวได้เร็วเนี่ยปัญหาเรื่องตะไคร่เซลล์เดียวสาเหตุของน้ำเขียวขุ่นก็จะไม่เกิดไม่มีเหตุการณ์นิวแทงซินโดรมหรือปรากฏการณ์แบคทีเรียบูมซึ่งมักเกิดกับการตั้งตู้ปลาและระบบกรองในช่วงแรกเดี๋ยวในคลิปถัดไปผมจะมาเล่าให้ฟังว่าแบคทีเรียบูมคืออะไรรวมถึงจะมาวัดค่าน้ำต่างๆเช่นไนไตรท์ไนเตรต pH ความอ่อนกระด้างกดติดตามไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดเป็นอย่างไรกันบ้างครับวิธีการรันระบบกรองในอ่างใหม่ให้เซตตัวให้เร็วที่สุดในแบบฉบับของจุกน้อยอย่างไรเพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาวิธีการที่ผมได้เล่าให้ฟังไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับวิธีการของเพื่อนๆก็ได้เองเลยนะครับจากจุลินทรีย์สำเร็จรูปยี่ห้อใดๆสำคัญคือฉลากต้องระบุชื่อแบคทีเรียอย่างชัดเจนสุดท้ายผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยขอบคุณที่รับชมจุกน้อย Channel สาระปลาสวยงาม